ค่าเช่าสามารถที่จะจัดทำเอกสารจัดทำเรื่องของค่าใช้จ่ายได้วงเล็บ5นะครับอันนี้คือค่าเช่านะครับบุคคลธรรมดาหักเหมาก็ได้หักจริงก็ได้แต่นิติบุคคลต้องหักตามจริงเท่านั้นซึ่งจริงนั้นเราสามารถที่จะจัดทำเอกสารจัดทำเรื่องของค่าใช้จ่ายได้เช่นค่าซ่อมแซมค่าบำรุงค่าสึกหรอค่าพนักงานอะไรต่างๆก็ได้เรื่องของค่าเช่าอาจารย์เพิ่มเติมในส่วนของตัวนิติบุคคลก็แล้วกันถ้าวันนี้นิติบุคคลจะไปเช่ากับบุคคลธรรมดานิติบุคคลเวลาจ่ายค่าเช่าต้องหักหน้าที่จ่ายไหมต้องหักบุคคลธรรมดาคนนั้นต้องรับรู้เงินได้ไหมต้องรับรู้เงินได้ถูกต้องไหมครับแล้วเผอิญบุคคลคนนั้นโอ้โหฐานภาษีสูงมากเลยอ่ะมันก็ยิ่งทำให้เพิ่มเรื่องของตัวเงินได้เข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะนี้อาจารย์แนะนำนะความเห็นส่วนตัวของอาจารย์เนาะที่อาจารย์ใช้ในการวางแผนสามารถที่จะประหยัดภาษีได้1 ดอกรายละเอียดเพิ่มเติมอาจารย์มีในคอร์สหลักสูตรวางแผนภาษีอสังหาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากแอดมินได้เลยครับ